ที่ทำเลทองทำอะไรก็กำไร ซื้อเลยไหมครับนาย เขาขายไหม35 ล้าน ขายครับ ขายใช่ไหม ขาย เท่าไหร่ กินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาอะไรดีคั่วกลิ้งมะอร่อย เอาไข่พะโล้ครับป้า ได้อ่ะเปิดเทอมแล้วเหรอ ไปแล้วครับ ไปนั่งก่อน อ่ะ เอาไข่พะโล้ด้วย ได้ ไม่ได้สั่ง ฟรี ถ้าไม่พอก็ไปตักเพิ่ม น้ำซุปก็มีนะ เอาก่อนเลยพี่ นี่ วันนี้มีน้ำใบเตยต้มสดนะ ไอ้ขาวรอแป๊บ สรุปเท่าไหร่ 35 บาท ตึกเนี่ยนะ ข้าว อ้าว ไม่ขายตึกเหรอ ปึก ไม่ขาย อ้าวเหรอ แล้วขายถูกอย่างเงี้ยได้อะไรอ่ะ นุ่น นักศึกษา จะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอม พนักงานออฟฟิศก็พอจะมีเงินเก็บบ้างตอนสิ้นเดือน พวกมอเตอร์ไซค์จะได้มีค่าน้ำมันไปวิ่งรถ ลุงนั่น กินตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆ จนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเช่ารถเขาขับแล้ว นุ่น มีเหลือเท่าไหร่ก็ให้ลูกหมด และไอ้ขาวจะได้มีข้าวกินทุกวัน 35 บาท สรุปซื้อไหมครับนาย ซื้อเขากล่องมาฝาก ขอบคุณครับ 35 ปี บางจาก Sus Mariose. Mahal, Yes po. pwede bang senior citizen card? Ay, hindi po. Pasensya na, Lo. Yes po, tay. Tumitingin lang.
Christmas, Tia! Ito, ang laki. Gift ni Mommy. Ang ganda! Oh, get Lolo's gift naman. Si Jollibee! I'm happy to be your friend. Yay! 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 Alam ko, yan ang favorite mo. Thank you, Lola! Yay! Let's be Pepper! Happy. Yay! Anak, alam kong may pagkukulang ako. Di ko narinig ang unang iyak mo. Pero ang saya ko nung una kang umiti. Di ko man narinig ang unang salita mo. Alam kong feeling safe ka sa haplos ko. Kaya lumalaki kang tama. Di ko man kayang magsalita, nasasabi ko pa rin mahal kita. Sa paraang tayo lang ang nakakaalam.